อันนี้เราจะทำการโอเพนนะครับโอเพนครับนี่นะครับต่อไปเราก็จะทำการล็อกคานนะครับแล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับต่อไปก็จะพามาดูการโอเพนนะครับครูดนะครับผมเอาไว้ครับทำการกดล็อกคานนะครับแล้วก็ทำการครูดได้เลยครับผมเสร็จแล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับตัวการปลดสับ SF6